หลุมดำเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในฟิสิกส์ดาราศาสตร์หลุมดำคือบริเวณในอวกาศที่มีแรงโน้มถ่วงสูงมากจนแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลุดพ้นออกมาได้ขอบเขตของหลุมดำที่แบ่งระหว่างพื้นที่ซึ่งสามารถหลบหนีได้กับพื้นที่ที่ไม่สามารถหลบหนีได้เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ทว่าภายในความน่าสนใจเหล่านี้หลุมดำกลับกลายเป็นแหล่งของปริศนาที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักฟิสิกส์ทั่วโลกหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ Information Paradox หรือความขัดแย้งข้อมูลของหลุมดำปริศนานี้มีความสำคัญมากในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างกลศาสตร์ควอนตัมและทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ในคลิปนี้เราจะเจาะลึกถึงธรรมชาติของปริศนานี้สาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งและความพยายามในการแก้ไขปัญหานี้โดยนักฟิสิกส์ชั้นนำก่อนที่จะเข้าสู่รายละเอียดของปริศนาข้อมูลเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลุมดำและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องในศตวรรษที่ 20 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้พัฒนาทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปซึ่งทำให้เราสามารถอธิบายการทำงานของแรงโน้มถ่วงในบริบทของการอวกาศหลุมดำเป็นผลลัพธ์ทางทฤษฎีที่สำคัญจากทฤษฎีนี้โดยมันถูกพยากรณ์ครั้งแรกโดยคาร์ชวาตชิลในปี 1916 หลังจากไอน์สไตน์ตีพิมพ์ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปหลุมดำเกิดขึ้นเมื่อมวลที่มีขนาดใหญ่ถูกบีบอัดลงไปในพื้นที่เล็กๆจนมีความหนาแน่นสูงมากซึ่งทำให้เกิดแรงโน้มถ่วงมหาศาลที่สามารถดึงดูดวัตถุใดๆที่อยู่ใกล้เคียงเข้าไปยังศูนย์กลางของมันกระบวนการนี้สามารถเกิดขึ้นได้จากการยุบตัวของดาวฤกษ์ขนาดใหญ่หลังจากหมดพลังงานในแกนกลางซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามซูเปอร์โนวาความขัดแย้งของข้อมูลในหลุมดำปริศนาข้อมูลของหลุมดำเริ่มขึ้นเมื่อสตีเฟน ฮอว์กิงนักฟิสิกส์ที่มีชื่อเสียงได้เสนอแนวคิดเกี่ยวกับการแผ่รังสีของหลุมดำในปี 1974 ตามทฤษฎีควอนตัมรังสีนี้เรียกว่ารังสีฮอว์กิงซึ่งทำให้หลุมดำค่อยๆสูญเสียมวลและพลังงานไปจนในที่สุดหลุมดำจะระเหยและหายไปแต่ความคิดนี้นำไปสู่ปัญหาที่สำคัญถ้าหลุมดำสามารถระเหยไปได้ข้อมูลที่อยู่ภายในหลุมดำจะหายไปหรือไม่ตามหลักการของกลศาสตร์ควอนตัมข้อมูลไม่สามารถถูกทำลายได้การกระทำใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นในเอกภพจะต้องสามารถย้อนกลับได้หรือมีข้อมูลของมันบันทึกอยู่ในลักษณะใดลักษณะหนึ่งอย่างไรก็ตามถ้าหลุมดำสามารถระเหยไปได้โดยไม่ทิ้งข้อมูลใดๆไว้นั่นหมายความว่าข้อมูลได้สูญหายไปซึ่งเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับทฤษฎีควอนตัมการพยายามแก้ไขปริศนาข้อมูลมีหลายทฤษฎีและแนวคิดที่ถูกเสนอขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหานี้บางแนวคิดพยายามรักษาข้อมูลที่ตกลงไปในหลุมดำในขณะที่บางแนวคิดมองว่าข้อมูลอาจถูกส่งผ่านไปยังเอกภพอื่นหรือถูกเข้ารหัสในรังสีฮอว์กิงเอง 1. ทฤษฎีการเก็บรักษาข้อมูลที่ขอบฟ้าเหตุการณ์หนึ่งในแนวคิดที่ถูกเสนอขึ้นคือข้อมูลอาจไม่หายไปแต่ถูกเก็บรักษาอยู่ที่ขอบฟ้าเหตุการณ์โดยที่ข้อมูลอาจถูกเข้ารหัสในรูปแบบที่เราไม่สามารถเข้าใจได้แนวคิดนี้นำไปสู่การพัฒนาแนวคิดของหลักการโฮโลกราฟิกซึ่งเสนอว่าข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในหลุมดำอาจถูกเก็บรักษาและเข้ารหัสอยู่ที่ขอบฟ้าเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกับภาพโฮโลแกรม 2. ทฤษฎีการแก้ไขรังสีฮอว์กิงนักฟิสิกส์บางคนเสนอว่าข้อมูลอาจไม่ถูกทำลายไปแต่ถูกเข้ารหัสในรังสีฮอว์กิงเองซึ่งหมายความว่ารังสีที่แผ่ออกมาจากหลุมดำอาจมีข้อมูลที่จำเป็นในการกู้คืนข้อมูลที่สูญหายไปอย่างไรก็ตามวิธีการที่จะดึงข้อมูลเหล่านั้นออกมายังคงเป็นปัญหาที่ยากในการแก้ไข 3. แนวคิดเอกภพคู่ขนานแนวคิดนี้เสนอว่าข้อมูลอาจไม่หายไปแต่ถูกส่งผ่านไปยังเอกภพอื่นโดยที่หลุมดำอาจเป็นทางออกหรือสะพานไปยังเอกภพที่ต่างกันแนวคิดนี้เป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจทฤษฎีควอนตัมที่ขยายไปยังมิติต่างๆ 4. ทฤษฎีหลุมดำใหม่นักวิจัยบางคนเสนอว่าหลุมดำอาจไม่ระเหยไปอย่างสมบูรณ์แต่กลายเป็นเรมเนนต์หรือเศษหลุมดำขนาดเล็กที่สามารถเก็บรักษาข้อมูลที่ตกลงไปได้แนวคิดนี้แม้จะน่าสนใจแต่ยังคงต้องการหลักฐานเพิ่มเติมและการพัฒนาในอนาคตแม้จะมีทฤษฎีหลายอย่างที่พยายามแก้ไขปริศนานี้แต่ปัญหายังคงอยู่และกลายเป็นหัวข้อวิจัยที่สำคัญในฟิสิกส์ทฤษฎีความขัดแย้งระหว่างกลศาสตร์ควอนตัม
และทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์ยังคงเป็นประเด็นสำคัญที่ท้าทายความเข้าใจของเราเกี่ยวกับเอกภพนักวิทยาศาสตร์อย่างลีโอนาร์ด ซัสคินและฮัวมันดาเซนาได้ทำการพัฒนาทฤษฎีต่างๆเพื่อตอบคำถามนี้และงานวิจัยยังคงดำเนินต่อไปแนวคิดเกี่ยวกับทฤษฎีแรงโน้มถ่วงควอนตัมถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหานี้โดยพยายามรวมทฤษฎีควอนตัมเข้ากับทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปแต่การค้นหาทฤษฎีที่สามารถอธิบายแรงทั้ง4ในธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์ยังคงเป็นความท้าทายใหญ่ปริศนาข้อมูลของหลุมดำไม่ใช่แค่เรื่องของการแก้ปัญหาเชิงทฤษฎีแต่มันเป็นการสำรวจขอบเขตของความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของเอกภพการพยายามหาคำตอบต่อปัญหานี้ได้กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาแนวคิดและทฤษฎีใหม่ๆที่สามารถขยายความรู้ของเราเกี่ยวกับการอวกาศและกลศาสตร์ควอนตัมแม้จะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับการแก้ไขปริศนานี้แต่การค้นหาคำตอบได้ผลักดันให้นักฟิสิกส์ต้องคิดค้นและทบทวนแนวคิดที่มีอยู่ซึ่งอาจนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่และการปฏิวัติความเข้าใจเกี่ยวกับเอกภพในอนาคตในท้ายที่สุดปริศนาข้อมูลของหลุมดำเป็นเครื่องเตือนใจว่าเอกภพยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับและความซับซ้อนและการพยายามเข้าใจมันเป็นความท้าทายที่ต้องใช้ความคิด